Nggak pengen nih.ทำไมถึงต้องของด้วย
กป้องร่องรอยนี่นะคะเอาแล้วนี่แกขอยาใส่เส้นเขาได้ นี่นะคะร่างวางก็ มีวันรับออเดอร์แบบ70 กว่าลูกแล้วก็มีปลาเนโทนด้วย ไม่คุยกันเลย ตลกตรงไม่คุยกันเลยอะ เหนื่อย อืมอ๋อนะคะ